นะเริ่มกันที่ประเด็นเรื่องของทางการรัสเซียกันหน่อยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสภาคองเกรสทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติว่าจะมีการนำทรัพย์สินที่ทางการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยึดจากรัสเซียเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะนำแบ่งสรรปันส่วน 90% 10%เนี่ยจะไปให้กับทางด้านของยูเครนในการช่วยเหลือทางทหาร 90% นั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ปรากฏว่าทางการของรัสเซียค่ะนำโดยวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะคะลงนามในกฤษฎีกาทันทีแล้วบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีมติในการเอาทรัพย์สินของรัสเซียนั้นเพื่อที่จะไปจัดสรรปันส่วนให้กับยูเครนถ้าอย่างนั้นทางการของรัสเซียก็จะมีการอนุญาตให้ยึดทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในรัสเซียนะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาที่มาจากพลเมืองสหรัฐหรือว่าผู้ที่อยู่ในรัสเซียหรือว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนใหญ่สร้างผลกำไรให้กับทางการของรัสเซียขณะเดียวกันนะคะเงื่อนไขที่จะมีการยึดทรัพย์พลเมืองชาวสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในรัสเซียนั้นเนี่ยจะมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นว่าจะต้องอยู่ในรัสเซียจริงมีหุ้นในธุรกิจที่จดทะเบียนในรัสเซียหรือว่าสิทธิ์ในทรัพย์สินหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีการพิจารณานะคะโดยผ่านทางศาลของรัสเซียซึ่งกฤษฎีกาของรัสเซียให้เวลา4 เดือนด้วยกันในการเตรียมกรอบกฎหมายแล้วก็จะมีการส่งข้อเสนอให้กับทางด้านของรัฐสภาพิจารณาต่อไปสอดคล้องกันก่อนหน้านี้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็มองว่าการที่ทางการสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมติมีการพูดคุยกันแล้วก็ตั้งใจว่าจะนำทรัพย์สินที่ยึดจากรัสเซียเนี่ยไปส่งให้กับทางการของยูเครนนักเศรษฐศาสตร์นักวิเคราะห์รวมไปถึงทางด้านของสหภาพยุโรปเนี่ยออกมาเตือนว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีการตอบโต้จากรัสเซียแล้วก็จะไม่จบแน่นอนนะซึ่งกลายเป็นว่าเป็นประเด็นเรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะทางการของรัสเซียก่อนหน้านี้ที่มีการจับกลุ่มนายติมูอีวานอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมต้องสงสัยคอร์รัปชันในการรับสินบนและปัจจุบันนี้เนี่ยติมูอีวานอฟนั้นก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวตามกฎหมายเดี๋ยวจะมีการขึ้นศาลนัดแรกคือ23 มิถุนายนปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าวแห่งชาติรัสเซียมีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐมีการจับกุมพลโทวาดิมชามารินรองประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมแห่งชาติโดยฐานต้องสงสัยเดียวกันเลยคือรับสินบนนะคะและเดี๋ยวคงจะต้องรอดูเรื่องของกระบวนการในการไต่สวนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำรัสเซียประกาศอย่างเป็นทางการอยู่แล้วในการกวาดล้างเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติการพิเศษทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนขณะที่ความเคลื่อนไหวนะคะการโจมตีทางอากาศที่เมืองคาร์คิฟมีการรายงานว่าทางด้านของผู้นำของคาร์คิฟก็คืออีกอร์เทเรคอฟเนี่ยบอกว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นโจมตีทางอากาศไปที่เมืองคาร์คิฟส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิต5 รายแล้วก็บาดเจ็บ9 รายด้วยกันแม้ว่าทางการของรัสเซียนะคะโดยวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเคยออกมาประกาศว่าการที่มีการวางแผนให้กองทัพรัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีในคาร์คิฟจริงๆประเด็นสำคัญก็คือว่าต้องการที่จะเป็นการสร้างเขตกันชนในการปกป้องหมู่บ้านชายแดนรัสเซียจากการโจมตีของยูเครนพอเป็นประเด็นเรื่องของการโจมตีไปที่คาร์คิฟแล้วก็หมู่บ้านต่างๆในทางด้านภูมิภาคดอนบาสเนี่ยทำให้ผู้นำของยูเครนอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยก็ออกมากล่าวโจมตีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกองกำลังรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายแล้วก็ฉวยโอกาสจากการที่ยูเครนเนี่ยไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าระบบแพทริออตที่ทางการของยูเครนเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องจากชาติพันธมิตรว่าอยากที่จะให้ส่งตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมาให้กับทางการของยูเครนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะผู้นำยูเครนเซเลนสกี้ก็เคยพูดเอาไว้นะคะว่ากลุ่มบรรดาพันธมิตรตะวันตกรวมไปถึงโปแลนด์ค่ะสามารถที่จะไปแทรกแซงการป้องกันของยูเครนได้โดยตรงมากขึ้นนะคะด้วยการยิงขีปนาวุธรัสเซียตกค่ะฝั่งของโปแลนด์เองก็เลยกำลังหารือกันค่ะถึงความเป็นไปได้ในการพิจารณาใช้ระบบป้องกันทางอากาศเพื่อจะไปยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือดินแดนยูเครนค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ปราเวลลอสกี้เองเปิดเผยนะคะว่าณตอนนี้โปแลนด์กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ถึงความเป็นไปได้ที่จะยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนด้วยการใช้ระบบป้องกันทางอากาศโดยปัญหาเหล่านี้นะคะกำลังได้รับการพิจารณาจากมุมมองทางกฎหมายมุมมองทางเทคนิคแต่ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆออกมาณขณะนี้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะแม้ว่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของการยิงขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนแต่ว่าโปแลนด์เองก็ไม่ได้มีการพิจารณาที่จะโอนหน่วยป้องกันภัยอากาศยานของตนเอง
ไปที่ดินแดนยูเครนนะคะแต่โปแลนด์นะคะได้มีการพิจารณาที่จะมีความเป็นไปได้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของโปแลนด์จะไปอยู่นอกเขตแดนของประเทศหรือไม่อย่างไรเพราะว่าสำหรับโปแลนด์แล้วค่ะได้มีการหารือเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของการขีปนาวุธรัสเซียตกเหนือยูเครนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยในตอนนั้นกองทัพโปแลนด์เชื่อว่าขีปนาวุธร่อนที่ยิงทางอากาศของรัสเซียได้เข้าสู่น่านฟ้าของประเทศมาแล้วเป็นประมาณ40 วินาทีซึ่งทางด้านของอันเชดูดาแห่งโปแลนด์เองเคยเปิดเผยค่ะว่านาโต้ก็กำลังที่จะวิเคราะห์แนวคิดต่างๆรวมไปถึงการที่ขีปนาวุธของรัสเซียควรจะถูกยิงตกเมื่อเข้าใกล้ชายแดนของนาโต้มากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเองค่ะโปแลนด์มีความมั่นใจว่าขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงใส่ยูเครนตะวันตกนั้นได้เข้าสู่น่านฟ้าของโปแลนด์มาหลายครั้งแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะเรื่องของประเด็นรัสเซียยูเครนนะคะก็ส่งผลให้ทางการของนอร์เวย์นะคะมีการประกาศทางด้านของแถลงการรัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและความมั่นคงสาธารณะเอมิลี่เอเกอร์เมลมีการระบุว่าหลังจากนี้ไปก็คือ29 พฤษภาคมนี้ทางการของนอร์เวย์เนี่ยจะไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเข้าประเทศนอร์เวย์จากด่านผ่านแดนทางตอนเหนือของรัสเซียซึ่งแนวทางนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเข้มงวดทั้งเรื่องของกฎระเบียบการเข้าประเทศนะคะแล้วก็เป็นไปตามแนวทางของนอร์เวย์ในการยืนหยัดแล้วก็เคียงข้างพันธมิตรในการต่อต้านการทำสงครามอย่างผิดกฎหมายของรัสเซียที่ไปลุกรานยูเครนแม้ว่านอร์เวย์เนี่ยจะไม่ใช่สมาชิกของสหภาพยุโรปนะคะแต่ก็เป็นสมาชิกของนาโตแล้วเมื่อปี65เนี่ยนับตั้งแต่ที่มีปฏิบัติการพิเศษรัสเซียยูเครนเนี่ยปรากฏว่านอร์เวย์เองก็มีการยุติการออกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ขณะเดียวกันนะแต่ว่ายังมีการยกเว้นสำหรับคนทำงานหรือว่านักศึกษารวมไปถึงคนที่ต้องการกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะคะที่นอร์เวย์แต่ว่าหลังจากนี้29 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนอร์เวย์จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนั้นเดินทางผ่านข้ามแดนซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางผ่านข้ามแดนนะคะประมาณ5,102 คนด้วยกันค่ะถ้าพูดถึงนะคะการสู้รบระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียใช้ระยะเวลาที่ยาวนานนะคะตอนนี้เองค่ะทั้งรัสเซียและก็ยูเครนประสบปัญหาความยากลำบากเรื่องของทหารที่อยู่แนวหน้าฝั่งของยูเครนเองก็มีความเคลื่อนไหวแล้วเพราะว่ารัฐบาลของยูเครนนะคะหลังจากที่ประสบปัญหาความยากลำบากเองเขาก็มีแนวทางค่ะว่าต้องการผู้ต้องหามากกว่า 3,000 คนสมัครเข้าร่วมกองทัพนับตั้งแต่มีกฎหมายการเกณฑ์นักโทษผ่านการรับรองตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมด้วยนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนช่วงปี 2565 เป็นต้นมานะคะศาลในเมืองโคเมลนิสกี้ทางตะวันตกของยูเครนเองตัดสินให้นักโทษชาย2 คนเป็นตัวอย่างนะคะซึ่ง2 คนนี้มีความผิดฐานลักทรัพย์ได้รับการปล่อยตัวโดยมีทัณฑ์บนเพื่อเข้าร่วมกองกำลังพิเศษมาตุภูมิของประเทศค่ะในคำแถลงการของศาลระบุว่าศาลได้อนุมัติคำร้องของพวกเขาและสั่งให้สถานกักกันปล่อยตัวชายทั้ง2 คนทัณฑ์บนที่ว่าก็คือเพื่อไปประจำการในกองทัพตามสัญญาในทันทีซึ่งทั้งคู่มีสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับการเป็นทหารผ่านการคัดเลือกทางวิชาชีพจิตวิทยามีร่างกายเพียงพอที่จะเป็นทหารได้นะคะนักโทษถ้าได้รับการปล่อยตัวแล้วเขาก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลและจะถูกห้ามไม่ให้อยู่ห่างจากหน่วยทหารของพวกเขาค่ะหรือว่าเดินทางไปทำธุระส่วนตัวโดยไม่รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชานอกจากนี้นะคะนักโทษท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกองทัพต้องมีโทษจำคุกก็คือเหลือน้อยกว่า3 ปีเท่านั้นจึงจะสามารถสมัครเข้าร่วมผ่านแผนนั้นได้นะคะซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มจำนวนทหารในขณะที่กองกำลังแนวหน้าของยูเครนเองเขาพยายามที่จะสู้กับทหารรัสเซียค่ะอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางการของยูเครนเองเนี่ยไม่เคยเปิดเผยตัวเลขนะคะว่ากองกำลังทหารของยูเครนนั้นสูญเสียกำลังไปเท่าไหร่แต่จู่ๆเนี่ยผู้นำของยูเครนเนี่ยก็ออกกฎใหม่คือกฎเกณฑ์อย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องให้ชาวยูเครนนะคะอายุ18 ปีขึ้นไปเนี่ยแล้วก็จะต้องเข้า
รับการเกณฑ์เป็นกองกำลังทหารของยูเครนถ้าใครออกนอกประเทศนะก็จะเจอกับเรื่องของกฎหมายของยูเครนบังคับในการลงโทษหรือว่าหลังจากนั้นมาก็มีเรื่องของเงื่อนไขนี่แหละทำให้นักโทษนะที่อาจจะมีเรื่องของจำโทษเนี่ยไม่เกิน3 ปีแล้วก็ไม่ใช่โทษร้ายแรงเนี่ยถ้าเกิดสมัครใจเข้าสู่กองกำลังของทหารยูเครนนะก็จะเป็นการพักโทษไปโดยปริยาย อันนี้มันเป็นการบ่งบอกว่าวันนี้ยูเครนเองทางด้านของกองกำลังทหารว่าจะเป็นแนวหน้านะหรือว่าในชายขอบต่างๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะคะแม้ว่าก่อนอันนี้ยูเครนพยายามจะบอกว่ากองกำลังของยูเครนเนี่ยมีทหารเพียงพอแต่ต้องการอาวุธจากชาติตะวันตกเท่านั้น